กฎของพระธุดงค์สามหลังที่ปักอยู่ใกล้ๆกันกลางป่าลึกริมลำห้วยสายเล็กๆนั้นภายในกฎแต่ละหลังนั้นหลังแรกก็คือท่านอาจารย์บรรเจิดพระผู้ซึ่งชอบออกธุดงค์แทบจะทุกปีเพราะท่านบอกใครต่อใครว่าการได้ออกไปอยู่ในป่านั้นเป็นความสุขที่บริสุทธิ์จริงๆการปฏิบัติธรรมก็ลดหน้าได้ดีกว่าอยู่ที่วัดส่วนอีกสองกฎนั้นก็คือท่านอาคมและพระนุ้ยนั้นยังไม่แก่พรรษามากนักสองรูปนั้นเพิ่งบวชได้4 พรรษาและสนใจใฝ่รู้ในการปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาจึงได้ขอติดตามท่านอาจารย์บรรเจิดออกธุดงค์ในครั้งนี้ด้วยซึ่งเป็นครั้งแรกของทั้งสองรูปเลยก็ว่าได้ที่ออกมาถึงใจกลางป่าลึกแห่งเทือกเขาตนาวสีแห่งนี้เพราะว่าที่ผ่านมาสองรูปเคยหัดธุดงค์อยู่บ้างก็แค่ชายป่าแถบหมู่บ้านที่ไม่ห่างจากวัดมากนักและตอนนี้พระนุ้ยที่อยู่กรดหลังสุดท้ายใต้ต้นกระบอกใหญ่กำลังจับไข้อย่างน่าเวทนาท่าทางน่าจะโดนไข้ป่าเล่นงานเข้าแล้วทั้งที่ระมัดระวังตัวอย่างเต็มที่ร่างของพระนุ้ยสั่นสะท้านด้วยความหนาวเหน็บที่จับเข้าไปถึงขั้วหัวใจจนในที่สุดท่านก็ตัดสินใจร้องเรียกพระอาคมที่ปรากฏอยู่ไม่ห่างมากนักท่านโคงท่านโคงพระนุ้ยส่งเสียงเรียกแผ่วๆเสียงแหบโหยมันเป็นเสียงที่แหบเพราะว่าพิษไข้เล่นนานและใช้เวลาเรียกอยู่สักครู่พระอาคมก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาจากการจำวัดหรือว่านอนหลับซึ่งเวลานั้นเป็นเวลาราวๆตี 1เห็นจะได้เป็นไรไปท่านนุ้ยหน้าซีดตัวสั่นนี่ท่านไม่สบายหรือนี่พระนุ้ยไม่ตอบแต่ตัวสั่นอย่างน่าเวทนาพระอาคมรีบเอามือไปแตะหน้าผากก็ต้องสะดุ้งไข้ขึ้นสูงตัวร้อนจัดเลยท่านอดทนไว้นะเดี๋ยวผมจะไปดูยาที่กรดของผมก่อนแล้วก็จะต้มน้ำให้ท่านนะพระอาคมบอกแล้วรีบแบบเข้าไปในกรดจัดแจงหายาแก้ไข้ได้มา1 แผงแล้วรีบนำมาป้อนให้พระนุ้ยทันทีท่านฉันยาลดไข้นี่ก่อนนะครับเดี๋ยวผมต้มน้ำชงสมุนไพรให้ท่านดื่มก่อนนะอย่าเลยท่านอย่าเลยเสียงพระนุ้ยดังแผ่วๆแทบจะไม่ได้ยินผมท่าจะไม่ไหวแล้วล่ะมันหนาวเหน็บจับขั้วหัวใจแทบจะไม่ไหวแล้วท่านใจเย็นท่านเดี๋ยวนะมาผิงไฟนี่นะผมกำลังจะจุดอยู่นะยายังไม่ออกฤทธิ์นะท่านก็เลยยังไม่รู้สึกตัวไม่เป็นไรท่านรอแป๊บนึงพระอาคมกล่าวอย่างเป็นห่วงและเป็นกังวลท่านรีบติดไฟและต้มน้ำและเป็นเวลาเดียวกันกับที่อาจารย์บรรเจิดก็ได้ออกมาจากกรดของท่านตรงเข้ามาที่ท่านอาคมท่านนุ้ยไม่สบายหรือท่านอาคมผมได้ยินแว่วๆนะอาจารย์บรรเจิดถามใช่ครับท่านอาจารย์ตัวร้อนจัดเลยครับสงสัยไข้ป่าแน่ๆเราไม่ได้เอายาแก้ไข้ป่ามาซะด้วยเอาแต่ยาลดไข้ธรรมดามาผมดูว่าถ้าอาการไม่ดีก็ต้องรีบออกจากป่าเช้านี้เลยนะท่านอาคมท่านอาจารย์บรรเจิดบอกกับท่านอาคมอย่างนั้นเลยหรือครับท่านอาจารย์ใช่เราต้องทำอย่างนั้นแหละถ้าไม่งั้นนะมันจะไม่ทันการท่านบรรเจิดบอกและตรงเข้าไปแหวกมุ้งกรุดเข้าไปดูอาการของท่านนุ้ยเป็นอย่างไรบ้างนะไหวไหมท่านนุ้ยท่านบรรเจิดถามพระนุ้ยที่นอนงอตัวหลับตานิ่งท่านนุ้ยท่านบรรเจิดเอื้อมมือไปจับที่ต้นแขนของพระนุ้ยและร่างของพระนุ้ยก็พลิกกลับมาตามแรงจับอย่างผิดปกตินุ้ยเป็นอย่างไรบ้างอดทนหน่อยนะอดทนหน่อยเดี๋ยวสว่างเราจะพาท่านออกจากป่านะไปโรงพยาบาลกันอดทนไว้นะท่านอาจารย์บรรเจิดบอกอย่างเป็นห่วงแต่เงียบไม่มีเสียงพูดออกจากปากของพระนุ้ยเลยท่านอาจารย์บรรเจิดเริ่มรู้สึกผิดปกติท่านหันไปเรียกพระอาคมท่านโคมเข้ามาหน่อยมีอะไรครับท่านอาจารย์ท่านอาคมถามท่านเข้ามาดูท่านนุ้ยสิท่าทางไม่ค่อยจะดี
พระอาคมรีบถลำเข้ามาในกรดแล้วตรงเข้าไปจับดูชีพจรของพระนุ้ยอยู่สักครู่แล้วท่านก็พูดว่าพระนุ้ยคงจะไปแล้วนะครับ อาจารย์เงียบไปแล้วชีพจรก็หยุดเต้นแล้วครับอาจารย์ก็คิดว่าอย่างนั้นนะท่านคมท่านนุ้ยนะคงจะไปแล้วนะตอนเดี๋ยวเราคุยกันนอกกรดนั่นนะโอ้เอ้ยแล้วเราจะทำยังไงกันต่อครับอาจารย์พระอาคมถามเสียงสั่นๆและเริ่มรู้สึกกลัวขึ้นมาเพราะยามนี้เป็นยามดึกสงัดบรรยากาศโดยรอบป่าใหญ่แห่งนี้เงียบสนิทไม่มีเสียงอะไรเลยแม้แต่พวกแมลงกลางคืนตาก็เงียบเชียบผิดสังเกตเหมือนจะเป็นรหัสป่าบ่งบอกให้รู้ถึงความไม่ชอบมาพากลที่กำลังเกิดขึ้นใจเย็นๆไว้นะท่านคงนี่ท่านนุ้ยคงโดนไข่ป่ามา2-3 วันแล้วแน่ๆแล้วมาสำแดงเดชใหญ่เอาในวันนี้หรือว่าบางทีอาจจะเป็นกรรมเก่ากรรมเดิมของท่านที่ต้องเอาชีวิตมาทิ้งกลางห้วยกลางเขากลางโขดเขินเดินไพรแห่งนี้นะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆท่านผมเอ้ยเราคงต้องฝังร่างท่านนุ้ยไว้ตรงนี้แหละแล้วก็ค่อยพาคุณมาเอาศพท่านกลับออกไปทำพิธีที่วัดนะก็คงจะไปกลับราว7 วันน่าจะได้ตอนนี้คงต้องรอให้สว่างสักก่อนท่านอาจารย์ปัญเจิดบอกกับพระอาคมที่ตอนนี้หน้าซีดเผือดซึ่งคงจะทั้งกังวลและกลัวเอาล่ะท่านอาคมท่านกลับไปจำวัดเถอะนะตอนเช้าจะได้มีเรี่ยวแรงขุดหลุมฝังแล้วเราจะขุดกันยังไงครับท่านอาจารย์เราไม่มีจอบไม่มีเสียมพระอาคมถามขึ้นอย่างเป็นกังวลจริงสิฉันลืมไปนั่นอาจารย์บรรเจิดอุทานอย่างลึกขึ้นได้ฉันลืมสนิทเลยว่าเราไม่มีเครื่องมือก็ถ้าอย่างนั้นเราคงต้องไปหาพวกท่อนไม้หรือก้อนหินที่มีปลายแหลมมาขุดเอาไว้ฝังร่างได้แล้วก็ค่อยหาก้อนหินใหญ่ๆมาทับไว้ด้านบนให้มากๆก็คงต้องใช้วิธีนี้ละการพวกสัตว์ใหญ่อะไรมาขุดคุยไปก่อนนะ2 คนยืนคุยกันนอกกรดและหันไปมองยังกรดของพระนุ้ยอีกครั้งก่อนจะแยกย้ายกันเข้ากรดของตนอย่างสลดใจโดยไม่รู้เลยว่าในกรดของพระนุ้ยนั้นได้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นแล้วร่างของพระนุ้ยที่เพิ่งสิ้นลมบัดนี้กราบค่อยๆลืมตาขึ้นเบิกโพรงและขยับตัวลุกขึ้นนั่งปากอ้าและหัวเราะเสียงแผ่วๆออกมาอย่างแหบเครือร่างนั้นส่งเสียงออกมาแล้วก็ลุกขึ้นโดยทันทีอย่างฉับพลันผิดปกติวิสัยของพระผู้สำรวมแล้วแหลกมุกกรดออกมาอย่างรวดเร็วเลยก้าวตรงไปยังกรดของพระอาคมทันทีและหยุดอยู่หน้ากรดนั้นชั่วครู่ในขณะที่พระอาคมนั้นยังไม่รู้ตัวเลยว่าบัดนี้พญามัจจุราชได้มายืนอยู่หน้ากรดแล้วเนื่องด้วยท่านเพิ่งล้มตัวลงนอนจำวัดนั่นเองและร่างของพระนุ้ยรู้ว่าบัดนี้เป็นใครก็ไม่รู้ที่ได้เข้ามาสิงสู่ได้ก้าวเข้าไปที่กรดอย่างช้าๆและใช้มือตลบผ้าของกรดทันทีและมันก็เป็นเวลาพร้อมๆกันกับเสียงตวาดที่ดังขึ้นมาจากกรดอีกหลังของอาจารย์บรรเจิดเดี๋ยวนี้นะเสียงตวาดนั่นทำให้ร่างของพระนุ้ยหยุดชะงักและหันขวับกลับมาที่ต้นเสียงทันทีและมันก็เป็นการปลุกให้พระอาคมตื่นขึ้นมาอีกครั้งหลังจากหลับไปได้แค่10 นาทีเสียงหัวเราะแปลกๆดังออกมาจากปากของพระนุ้ยผู้ที่เพิ่งหมดลมหายใจในขณะที่พระอาคมกำลังนั่งลำดับเหตุการณ์อย่างงงๆฉันนึกแล้วว่าต้องเป็นอย่างนี้เสียงอาจารย์บรรเจิดพูดขึ้นพร้อมกับก้าวเดินจากหน้ากรดของท่านลงมาหยุดประจันหน้ากับร่างของพระนุ้ยไม่ห่างนักราวๆ19ก่อนจะเอ่ยต่อว่าทางที่พระนุ้ยป่วยแล้วก็ตายกระทันหันมันเกินวิสัยไปเพราะว่าลำพังแค่ไข่ปลาต้องใช้เวลา4-5 วันโน่นแหละแต่นี่พอเป็นไข้ก็ไปเลยมันก็เลยทำให้ฉันนึกสงสัยว่า
ต้องโดนเจ้าเข้ากระชากวิญญาณแน่ๆเอาละเจ้าจะเป็นผีป่าผีไพรหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่าตอนนี้จงออกจากการอาศัยร่างของพระนุ้ยแล้วจงไปตามทางของเจ้าเถิดเพราะอย่าได้มีการจองเวรจองภัยต่อกันเลยนะบาปมันจะตามติดตัวเจ้าไปยิ่งจมดิ่งลงไปอีกท่านอาจารย์บรรเจิดกล่าวกับร่างที่มาแฝงสังขารของพระนุ้ยผู้ลารับพวกแกบุกรุกที่อยู่ของข้าฉันยังไม่ให้ข้าให้ไปอีกมันเป็นการหยามหมิ่นเกินไปเอาเจ้าพระตรงนี้ไปหนึ่งคนคิดว่าก็พอแล้วแต่ในเมื่อพระแก่ๆอย่างเจ้าที่ชอบมาพักในป่าแล้วก็อ้างว่ามาทุดงค์แล้วกลับมาพูดสอนสั่งข้าอีกถ้าอย่างนั้นพวกแกสองตัวก็จงอยู่ในป่านี้ไปตลอดกาลเถอะและฉับพลันร่างอันไร้วิญญาณของพระนุ้ยก็ค่อยๆล้มลงทันทีท่ามกลางความตกใจของพระอาคมและยังไม่ทันได้ทำอะไรก็กลับปรากฏมีผู้ชายแก่ๆคนหนึ่งตัวสูงใหญ่หัวล้านตาแดงกลับยืนอยู่ในความมืดใกล้ๆกับพระอาจารย์บรรเจิดและมันได้โดนบันดาลให้บังเกิดลมพายุอันรุนแรงพัดโหมเข้าใส่พระทั้งสองรูปทันทีกระแสลมที่อื้ออึงได้พัดกันโชกยามรุนแรงประสานไปกับเสียงหัวเราะยามสะใจของผู้ไพรวิญญาณบาปที่ได้เล่นงานและกลั่นแกล้งพระผู้มาปฏิบัติธรรมในกลุ่มสองหลังที่ตั้งอยู่ใกล้กันนั้นบัดนี้ได้เอียงกระเทเล่และทำท่าพร้อมที่จะถอนออกจากโคนไม้ได้ทุกเมื่อเพราะว่าอิทธิพลของลมอาถรรพ์มันยังส่งเสียงหัวเราะยามสะใจต่อไปพร้อมค่อยๆขยายร่างให้ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆและมันก็แลบลิ้นอันยาวเฟ้ยออกมาตวัดไปมารอบๆอากาศโอ้ที่แท้จะเป็นวิญญาณร้ายของงูผีหรืออาจารย์บรรเจิดกล่าวพร้อมหลับตานิ่งรวบรวมพลังจิตเข้าสมาธิแต่ยังไม่ทันที่ท่านจะได้ทรงอยู่ในสมาธินั่นฝ่ามือหนาใหญ่ก็ตกเปรี้ยงเข้าที่ร่างของอาจารย์บรรเจิดทันทีโอ้ยอาจารย์ผู้ชราร้องลั่นร่างลอยกระเด็นไป4-5 วาเห็นลุกคลานอย่างน่าเวทนาในขณะที่พระอาคมที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดลุกใจกลัวสุดขีดพลังวิ่งออกจากรถทันทีช่วยด้วยโอ้น่ากลัวเหลือเกินร่างของพระหนุ่มวิ่งออกจากสถานที่ตรงนั้นตรงไปยังร่างของอาจารย์บรรเจิดที่กำลังยักแย่ยักยันและกลับเหยียบเข้าที่ร่างของอาจารย์อีกโอ้อาจารย์ร้องเปิดทีครับท่านอาจารย์ที่ท่านจะไปไหนอาจารย์บรรเจิดถามเสียงหอบพร้อมกับเอามือจับชายจีวรของพระอาคมไว้แน่นท่านอย่าวิ่งเตลิดไปนะถ้าไม่อย่างนั้นท่านต้องตายแน่หรือไม่ก็เป็นบ้าอยู่ในป่านี่แหละตั้งสติไว้อาจารย์บรรเจิดที่กำลังบาดเจ็บพูดให้สติกับพระอาคมในขณะที่ตัวเองก็เจ็บไม่น้อยจากฝ่ามือของผีไพรพวกแกมันพระธุดงค์จอมปลอมถ้าแกเป็นจริงทำไมโดนข้าทำร้ายได้นะข้าจะบอกให้ที่ข้าตบแกนะข้าแค่สั่งสอนแค่ยั้งมือไว้ไม่งั้นแกได้ฝ่าป่านี้แน่ๆถ้าพวกแกเก่งจริงแกแค่เข้าสมาธิในขณะที่คิดก็เข้าสมาธิได้แล้วเหมือนกับคุณที่เปิดปิดประตูไม่ใช่ว่าใช้เวลารวบรวมสมาธินานแบบนี้มันไม่ใช่ของจริงและปีศาจร้ายนั้นมันก็ค่อยเปลี่ยนร่างเป็นงูผีโดยมีหัวอันใหญ่โตน่าเกลียดน่ากลัวพระอาคมแทบจะเป็นบ้าเพราะความกลัวในขณะที่ท่านอาจารย์บรรเจิดได้รับตารวบรวมพลังจิตอีกครั้งยังไม่สนใจคำพูดของผีงูตนนั้นที่กำลังแลบลิ้นอยู่ในฉับพลันนั่นเองกลับปรากฏเสียงดังสนั่นบนท้องฟ้าและกลับปรากฏตาข่ายยักษ์ร่วงหล่นลงมาคลุมร่างของ
ผีงูตัวนั้นทันที โดยที่มันแทบจะไม่รู้ตัวอะไรกันดีแกทำอะไรพระแกมันร้องคำรามอย่างเกรี้ยวกราดและเริ่มหงุดหงิดพระอาคมที่บัดนี้เริ่มเรียกสติกลับมาได้บ้างแล้วไปถามพระอาจารย์บรรเจิดว่าท่านอาจารย์ได้ลงมือกำราบมันแล้วหรือครับก็ยังแหละท่านอาคมผมใช้วิชาอาคายเพชรช่วยคุ้มครองแต่ว่าผมต้องใช้เวลารวบรวมสมาธิก่อนเลยทำได้ช้าหน่อยถ้าทำกระทันหันผมทำไม่ได้หรอกยานสมาธิของผมมันยังไม่แก่กล้าต้องฝึกไปเรื่อยๆอีกมาท่านตอบอย่างไม่ผิดบังและไม่รู้สึกอับอายอะไรเพราะคนเราไม่ใช่จะเก่งกาจเหมือนกันทุกๆคนทุกรูปทุกอย่างต้องใช้เวลาและประสบการณ์ในการบักบ่มทั้งนั้นท่านอาจารย์ช่วยสอนผมบ้างนะครับถ้าว่างๆพระอาคมขอร้องทั้งที่ยังไม่หายกลัวพลางชำเลืองสายตามองไปที่ศพของพระหนุยที่นอนอยู่บนพื้นดินหน้ากรดที่เอียงกระเทเล่อยู่อย่างหวาดหวาดเจ้างูผียักษ์ที่ยังอยู่ในร่างอันใหญ่โตยังดิ้นวุ่นวายอยู่ในตาข่ายมนยามโกรธเกรี้ยวมันยังไม่สามารถออกมาได้เลยและพระสองรูปก็เริ่มตั้งหลักได้แล้วท่านอาจารย์บรรเจิดได้ปรึกษากับพระอาคมว่าท่านอาคมผมว่าเราต้องออกจากป่านี้ตอนนี้แล้วล่ะท่านรีบไปเก็บรถและผมก็จะเก็บเหมือนกันสถานที่แห่งนี้ไม่เหมาะกับเราแล้วที่จะปฏิบัติธรรมส่วนร่างของท่านนุ้ยเราจะมาเอาร่างของท่านให้เร็วที่สุดพร้อมด้วยพวกชาวบ้านตอนนี้เราต้องรีบไปแล้วนะเร็วเข้าไปเก็บของแล้วผมเองก็ไม่แน่ใจว่าตาคายเพชรจะเอาไอ้ผีนั่นอยู่เพราะดูที่มันพูดผมว่ามันต้องเคยเป็นพระอุดมรูปก่อนแน่ที่มาตายอยู่ที่นี่แล้วมันก็กลายเป็นผีหวงป่าท่านอาจารย์บรรเจิดกล่าวและโดยพระอาคมใจคอไม่ดีรีบลงไปที่กรดที่ตะแคงอยู่เพราะแรงลมแล้วรีบลงมือเก็บของทั้งหมดกลางดึกท่ามกลางความมืดมิดมีเพียงแสงจากกองไฟที่จุดไว้สลัวราแค่นั้นเองและเจ้าผีร้ายก็เริ่มชี้ตาข่ายเพชรออกได้บ้างแล้วมันแผดเสียงหัวเราะอย่างย่ามใจและพูดออกมาอีกไม่นานข้าจะออกไปได้แน่นอนและพวกแกจะต้องเสียใจที่ทำกับข้าไอ้พวกบุกรุกมันพูดพลางทำลายตาข่ายไปพลางและพระสองรูปก็เก็บของเสร็จและกำลังเดินจ้ำอ้าวออกจากที่แห่งนั้นอย่างร้อนรนพระอาจารย์บรรเจิดเดินนำหน้าพระอาคมแต่พระอาคมก็ตามหลังไปติดมีไฟฉายเล็กๆกวัดแกว่งส่องนำทาง2 ดวงล็อกลำห้วยนี่ไปอีกราวชั่วโมงกว่าๆเราก็จะพ้นเขตป่านี่แล้วนะอาจารย์บรรเจิดบอกกับพระอาคมพระหนุ่มร่างเล็กผิวขาววัย30 ต้นเป็นลูกจีนเอาไงเอากันท่านอาจารย์ผมน่ะพร้อมไปได้ทุกแห่งค่อยพ้นจากไอ้ผีร้ายนั่นก่อนน่าเสียใจเหลือเกินที่พาท่านนุ้ยมาตายกลับจากป่านี่ได้ผมจะสอบแสวงหาอาจารย์ที่มีวิทยาอาคมเข้มขลังจะขอเรียนวิชากับท่านให้ได้จะได้ไว้คุ้นภัยอาจารย์ว่าดีไหมครับดีท่านอาจารย์บรรเจิดบอกพลางถอนหายใจอย่างอดสูใจที่พาพระหนุ่มมาตายและตอนนี้ยังต้องหนีหัวซุกหัวซุนและในท่ามกลางความมืดมิดแทบจะมองมือของตัวเองไม่เห็นถ้าไม่มีแสงไฟพระต่างวัย2 รูปกำลังเดินอย่างเร่งรุดออกจากป่าแห่งนั้นอย่างไม่พักคำนึงถึงความเหน็ดเหนื่อยและเมื่อพากันเดินมาได้สักระยะผ่านต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นเบื้องบนต้นไม้นั้นมันเป็นเสียงร้องขับกล่อมอะไรบางอย่างที่ดังขึ้นและเมื่อพระทั้งสองแงนหน้าขึ้นไปมองก็แทบจะสิ้นสติ
โอ้นั่นผีร้ายตนหนึ่งกำลังนั่งแกว่งขาอยู่บนคาคบไม้นั่นซึ่งมันอาจจะเป็นต้นตะเคียนก็ได้เสียงร้องยังดังต่อไปในขณะที่พระสองรูปหยุดนิ่งเหมือนกับถูกสาปไปแล้วเนิ่นนานจนในที่สุดท่านบรรเจิดก็มีสติขึ้นมาก่อนท่านบอกพระคมเบาๆว่าไปกันเถอะไปมองอย่าไปสนใจไปทั้งสองรูปออกเดินทางต่อไปแต่คราวนี้พระอาคมออกเดินนำหน้ามีท่านอาจารย์บรรเจิดเดินตามหลังไปติดๆท่านอาคมนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยท่านเร่งรุดเดินจนแทบจะกลายเป็นวิ่งแสงจากไฟฉายดวงน้อยสาดไปมาเป็นระยะบางครั้งก็เดินสะดุดรากไม้แทบจะล้มขมำจนในที่สุดท่านอาจารย์บรรเจิดก็พูดขึ้นว่าท่านโคมหยุดก่อนเถอะผมว่าเราออกนอกเส้นทางนะดูเหมือนว่าเราจะวกกลับที่เดิมท่านพูดเสียงหอบปนประวัติใจอะไรนะท่านอาจารย์เรามาผิดทางหรือครับพระอาคมถามอย่างตระหนกก็ไม่เชิงหรอกท่านเรานะออกมาถูกทิศแต่ว่าทางที่จะไปน่ะดูเหมือนมันจะอ้อมไปมากนะท่านอาจารย์ได้ให้กำลังใจพรามบอกว่าหยุดพักก่อนเถอะบางทีไอ้ผีงูนั่นนะหรือว่าผีพระธุดงค์เก่านะอาจจะไม่ตามมาแล้วล่ะท่านบรรเจิดพูดไม่ทันที่จะจบคำเลยด้านหน้าที่ทั้งคู่กำลังจะออกไปก็ปรากฏร่างของพระหนุยกำลังเดินอยู่ให้เห็นในแสงสลัวรางของไฟฉายนั่นมันท่านหนุยนี่พระอาคมพูดเหงื่อการแตกพรักออกมาทั่วตัวทั้งที่อากาศในยามดึกในป่านั่นเย็นอย่าเยือกท่านอาจารย์บรรเจิดมองตามแสงไฟก็เห็นอย่างที่ท่านอาคมเห็นท่านพยายามข่มใจให้มั่นแล้วก็ถามออกไปเสียงดังพอประมาณว่านั่นท่านหนุยหรือท่านมาบอกทางหรืออย่างไรถ้ายังไงก็อย่าเป็นกังวลเลยนะเดี๋ยวอาจารย์จะกลับเข้ามาใหม่มาเอาร่างของเธอไปให้ได้อย่างแน่นอนท่านพูดอย่างจริงใจและร่างนั้นก็ได้หันมาพร้อมชี้มือไปข้างหน้าและทำท่าลุกลี้ลุกลนเหมือนกลัวอะไรบางอย่างก่อนจะค่อยๆหายไปจากคลองจักษุหรือว่าหายไปจากสายตานั่นเองแน่แล้วท่านหนุยคงมาบอกทางให้เราและก็คงกลัวไอ้ผีนั่นแน่เอาละเรารีบไปกันเถอะท่านอาคมไปทางที่เขาบอกนั่นแหละและแล้วทั้งสองต่างก็รีบรุดกันต่อไปอย่างพอมีกำลังใจขึ้นมาบ้างแนวป่าที่รกทึบทำให้การเดินทางในยามดึกเป็นไปด้วยความยากลำบากป่าบางตอนนั้นโล่งบางตอนก็รกชัดซ้ำยังเป็นยามดึกอีกช่างเป็นอะไรที่วิบากจริงๆและคงเป็นวิบากกรรมของทั้งสองที่ต้องมาบุกป่ารกยามดึกๆเช่นนี้และเมื่อก้าวข้ามรากไม้ใหญ่ที่ยื่นยาวออกมาได้แค่ก้าวเดียวพระสองรูปก็ต้องตกตะลึงอีกครั้งเมื่อร่างของผีงูหรืออาจจะเป็นผีพระได้ยืนระงานขวางทางอยู่เบื้องหน้าในชุดใส่ชฎาเต็มตัวเหมือนกับเป็นตัวนางรำอะไรสักอย่างแต่มันมาในรูปที่แปลกประหลาดสิ้นดีบางทีก็เป็นรูปของผีหัวขาดแต่กลับสลับเป็นรูปที่อยู่ในชุดชฎากลับไปกลับมามันหัวเราะอย่างคลุ้มคลั่งเหมือนคนเมากาวอย่ารีบไปไหนจ๊ะพระธุดงค์นี่ท่านเดินธุดงค์กลางดึกหรือข้าเพิ่งเคยเห็นนี่แหละเดินธุดงค์ยามดึกถ้างั้นข้าขอเดินเป็นเพื่อนนะกล่าวจบมันคว้างหัวที่ขาด
มาที่พระอาคมทันทีเสียงดังตุกพร้อมๆกับที่พระอาคมก็ออกวิ่งสุดแรงเหมือนกับคนที่ไม่สามารถจะระงับความกลัวไว้ได้อีกต่อไปพร้อมกับร้องโวยวายไปตลอดราวป่าทิ้งให้พระอาจารย์บรรเจิดยืนอยู่โดยลำพังอย่างน่าสงสารลูกศิษย์ของแกเพ่นไปแล้วเหลือแกลูกดีครับและจงตายซะเถอะผีงูตัวนั้นกูขวัญและอันใดนั้นมันก็เปลี่ยนร่างเป็นผีสาวบ้างเป็นพระนุ้ยบ้างและเป็นผีชราบ้างเล่นเอาท่านอาจารย์บรรเจิดแทบจะขาดสติและร่ำจะเป็นตามพระอาคมไปอีกคนแต่ด้วยประสบการณ์ในป่าและการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมานานทำให้ท่านเรียกสติกลับคืนมาได้ในที่สุดในยามนี้คาถาอาคมใดๆก็คงไม่มีเวลาพอที่จะอ่านอีกแล้วนอกจากของสิ่งหนึ่งที่ท่านกำลังเอามือล้วงมันออกมาจากในย่ามอย่างรวดเร็วและของสิ่งนั้นพอกระทบกับแสงจากไฟฉายมันก็เป็นเงามันเลื่อมระยับแต่ของสิ่งนั้นมีลักษณะกลมๆนั้นในมือพร้อมกับอ่านคาถาสั้นๆ4 คำทันทีสามนับโสเสียงคาถาอาจารย์บรรเจิดจับของสิ่งนั้นขึ้นโชว์เหนือหัวพลางพูดว่าไปช่วยอาตมาด้วยเถิดท่านนาคราชแล้วท่านก็คว้าบ่วงกลมๆนั้นไปเบื้องหน้ายังเจ้าผีไพรตัวนั้นทันทีบังเกิดเสียงดังตูมใหญ่เหมือนใครคว้างระเบิดดังขึ้นเบื้องหน้าบ่วงกระบาดเสียงผีร้ายร้องดังขึ้นพลางขยับตัวจะเป็นแต่ช้าไปซะแล้วบ่วงที่อาจารย์บรรเจิดได้คว้างไปมาได้กลับกลายเป็นบ่วงไฟลอยละลุ่ตรงเข้ารัดร่างผีงูป่าทันทีและกลับกลายจากลูกไฟเป็นพญางูยักษ์2 ตนกำลังรัดร่างผีงูและกำลังอ้าปากกันกว้างใหญ่กำลังจะขยอกผีนรกนั้นเข้าไปในปากอย่าเสียงผีบ้าร้องมันร้องอย่างตกใจสุดขีดและอาจารย์บรรเจิดก็ตกใจเช่นกันท่านไม่เคยเห็นภาพอะไรที่น่าตกอกตกใจน่ากลัวเช่นนี้มาก่อนและมันก็ได้สะสมมาตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนตั้งแต่พระนุ้ยตายผีงูเจ้าเล่ห์ผีผู้หญิงบนต้นไม้ที่กำลังนั่งอยู่บนขาคบแล้วไหนจะงูยักษ์น่ากลัวทั้ง2 ตัวที่กำลังขยอกเจ้างูผีแม้ว่างูยักษ์หรือพญานาคราชนั่นแท้ที่จริงก็คือบ่วงนาคบาทของท่านนั่นเองแต่มันก็น่ากลัวเหลือเกินและคนที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ก็จะไม่รู้เลยว่ามันน่าสยดสยองเพียงใดในที่สุดสติสัมปชัญญะของท่านอาจารย์บรรเจิดก็หลุดลอยท่านออกวิ่งตะเลิดตามพระอาคมไปเบื้องหน้าอย่างไม่มีจุดหมายเพราะกับร้องโวยวายไปตลอดทางโดยมีบ่วงนาคบาทหลงละมุ่งตามหลังเจ้าของไปติดๆยิ่งตามไปท่านยิ่งกลัวจนในที่สุดสติสัมปชัญญะก็หลุดลอยไปในที่สุดอีก2 วันต่อมาได้มีพรานป่าได้มาเจอพระธุดงค์2 รูปอยู่ในสภาพอิดโรยอย่างหนักติดอยู่ในดงไผ่หนามแล้วออกมาไม่ได้แต่ว่าตอนเข้าไปไม่รู้ว่าวิ่งเข้าไปได้อย่างไรหลังจากช่วยออกมาแล้วก็ได้ปฐมพยาบาลอย่างหนักและในที่สุดพระทั้ง 2ก็อาการดีขึ้นตามลำดับแต่เหตุการณ์ทั้งหมดในคืนสยองก็ได้ออกมาจากปากของท่านนั่นเองจากนั้นไม่นานพวกชาวบ้านต่างก็ได้ไปเอาศพของท่านหนุยมาทำพิธีที่วัดในหมู่บ้านและหลังจากงานศพผ่านไปก็ไม่มีใครเห็นท่านอาจารย์บรรเจิดอีกเลยหลายคนบอกกันว่าท่านคงเสียใจที่พาลูกศิษย์ไปตายและตัวเองก็เกือบตายคงทั้งอายทั้งเสียใจแต่หลายคนก็บอกว่า
ท่านได้ออกธุดงค์อีกครั้ง เพื่อไปเรียนวิชาเพิ่มเติม จากอาจารย์ชาวไทยใหญ่ที่เมืองตองยีแห่งเชียงตุงส่วนพระอาคมนั้น หลังจากนั้นได้ไม่นานนักก็ได้ลาสิกขาออกมา ก็คือสึกออกมาอยู่กินกับแม่บ้านไว้คราวแม่ที่มาทำบุญที่วัดเป็นประจำและทั้งคู่ต่างก็ปฏิบัติและก็รักษาศีล 5ทุกๆวันพระเป็นประจำทำอย่างนี้อยู่เสมอไม่ได้ขาดอดีตพระอาคมนั้นทุกครั้งที่มาทำบุญท่านก็จะอุทิศบุญให้กับพระนุ้ยเพื่อนที่ครั้งหนึ่งเคยร่วมธุดงค์สยดสยองด้วยกันแม้ว่าจะจากกันไปแล้วแต่ว่าความเป็นเพื่อนนั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงยังคงเดิมอยู่เสมอและมั่นคงตลอดไปนั่นเองจบบริบูรณ์ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังจนจบนะครับหากพอที่จะสร้างความสุขสร้างความบันเทิงและเสริมด้วยความรู้ให้กับท่านได้บ้างแล้วโปรดช่วยกดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับช่องได้ผลิตผลงานใหม่ๆออกมาอีกเรื่อยๆช่องนี้เป็นช่องน้องใหม่หากมีข้อผิดพลาดใดๆแอดมินขอน้อมรับคำติชมไว้ด้วยใจเพื่อที่จะนำไปปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับที่เข้ามารับฟังกราบขอบพระคุณทุกท่านแล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปสวัสดีมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ